สวัสดีครับวันนี้ก็มากับเรือยางอีกแล้วคราวนี้มาที่แสมสารนะครับเน็กใช่ไหมแสมสารเราพักที่ธัญญาซีวิวรีสอร์ทครับตรงธัญญาเนี่ยเขามีแรมป์ให้ลงเรือได้ด้วยตอนนี้ก็เริ่มตกแล้วเดี๋ยวมีโปรเจกต์ว่าจะตกปลาก่อนแล้วก็เผื่ออีกทีนึงก็จะเป็นตกปลาอันนี้ได้แล้วนี่ขามือเล็กถือได้ตอนนี้ก็มีตกปลาเล็กก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปตกหมึกกันแต่ว่าหมึกขอเย็นๆหน่อยเพราะน้ำแรงอยู่เหมือนกันไม่รู้ได้ตัวอะไรเนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้ปลาทรายแดงโอเคไงเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับว่าจะได้กี่ตัวจำนวนเท่าไหร่เนาะโอเคนะครับได้แล้วครับผมตัวแรกเปิดประเดิมด้วยขี้เหม็นเป็นมงคลอย่างยิ่ง โอ้โอเคเอาสิครับได้อะไรเดี๋ยวจ๊ะนกกระลิงกิ่งลึกเลยนะแรงด้วยแรงดีด้วยอุ้ยไซส์สวยอ่ะอ๋อ ไหนดูผลงานเลยโอ้ทรายแดงณเวลาเที่ยงนะครับตอนนี้ขึ้นมาจากอะไรนะขึ้นมาจากฝั่งแล้วเราขึ้นมาฝั่งเพื่อจะมากินข้าวก่อนเพราะว่าคลื่นแรงมากลมแรงมากไม่ไหวมีมีให้อาหารปลาไปรอบหนึ่งด้วยเขาว่าให้ คือไม่ไหวจริงดูดิแรงมากเลยไม่เมื่อกี้มันแรงกว่านี้นะอันนี้ถือว่าเบานะตอนแรกแรงกว่านี้เยอะเลยคือตกไม่ได้เลยแต่ก็ยังพอมีตัวที่ล่าสุดที่ถ่ายคลิปไปให้ดูนะครับก็เดี๋ยวพักก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บแรงเดี๋ยวไปตกใหม่เติมพลังก่อนเป็นช่องของเขาอะนะขึ้นมาเลยใหญ่อย่างเงี้ยนี่โหเน็ก เห็ดโคนไซส์แบบโคตรใหญ่เลยโอ้สุดยอดนี่ช้าตัวเดิมปะเนี่ยตัวเดิมปะคุณโอ้นะครับเป็นไรอีกแล้วกาลีซีจิ๋วกาลีซีน้อยได้ก่อนสิยังมาแล้วจ้านี่โตขึ้นมาเลยครับผมเฮ้ยระวังมันหลุดนะเอ้ยสูงไปแล้วได้ได้แล้วอุ้ยได้แล้วครับหมึกกระดอกหมึกหอมปลามาแล้วกับปลาหมึกก็เดี๋ยวเราทำซาซิมิกันเป็นซาซิมิปลาไฟแดงกับปลาหมึกนะคะเริ่มทำไงวะเราต้องเอาอย่างนี้เนาะอันนี้ไปเรียนมาแล้วใช่ไหมไปเรียนมาใน YouTube เดี๋ยวเรามาเบรนกันนะคะไปเพิ่มเท็กเจอร์สะดุ้งเลยอ่ะสุกพอดีไม้ไหม้พอดีเอาแค่นี้เหรอเบอร์แค่นี้เหรอมันไม่ให้กรอบเหรอจริงๆมันต้องกรอบๆหน่อยนะเธออีกทีจะแล่อะไรอีกทีโอ้ยหน้าเขาพอห่างๆหน่อยเนี่ยแหละ
ใช่เลย แล้วไงต่อ แล้วต่อล่ะ หั่นดีครับ หั่นใส่ตรงนี้อ่ะ หั่นเอาด้านนี้ขึ้นหรือด้านหนังขึ้น ไม่รู้ ฮะ ไม่รู้แล้ว อ้าวเร็ว ปลาหมึกแล้วต่อไปเมนูปลาหมึก เราก็จะทำการปิดเขาก่อน ไหนปิดยังไงชื่ออืม นี่แล้วมันก็ตรงนี้มันก็ทิ่มไปเลยหรือเปล่า ทิ่มเลยเหรอ วะไม่รู้ ลอง ปากเข้าให้เรียบร้อย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไปก่อนนะ เอานางไว้ก่อน เออ อันนี้ทำอันนี้ก่อน อันนี้ก็อุ๊ยมันยังไงนี่อยู่เลยว่ะ ดึบๆอ่ะ อืม เอาหนังออกก่อน นี่อันนี้นะครับผลงานของพี่เขานะครับที่มีที่มาด้วยนี่ที่มาเจอกันที่นี่นี่เฉพาะแค่นี้วันนี้วันแรกอันนี้วันที่ 1อันนี้วันที่ 2นี่โอ้ยคุ้มคุ้มแน่นอนจริงๆเลยอ่ะเยอะมากเลยครับผม ไปเพลิน